สวัสดีค่ะพบกับ Insight AI Brief นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2568 ของ Tisco ที่เพิ่งประกาศออกมาสดๆร้อนๆเลยค่ะเรามีข้อมูลหลายส่วนเลยทั้งจากรายงานโดยตรง ความเห็นนักวิเคราะห์แล้วก็เรื่องสำคัญอย่างเงินปันผลด้วยค่ะมาดูกันว่าภาพรวมเป็นยังไงแต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีครับใช่ครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันสะท้อนภาพอะไรของ Tisco บ้างมีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษในช่วงนี้ครับเริ่มกันเลยนะคะตัวเลขกำไรสุทธิล่าสุด Q2 68อยู่ที่ 1,643.5 ล้านบาทซึ่งเหมือนว่าจะลดลงไปประมาณ 6.2% ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าหรือ year over year นะคะใช่ครับลดลง 6.2% year over year แต่เหมือนจะดีกว่าที่นักวิเคราะห์บางส่วนมองไว้นิดหน่อยหรือเปล่าคะครับดีกว่าคาดการณ์เล็กน้อยแต่การลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ยก็มีสาเหตุหลักๆอยู่ครับคือว่ารายได้รวมมันอ่อนตัวลงอย่างแรกเลยรายได้ดอกเบี้ยสุทธิลดลง 1.7% ครับส่วนหนึ่งก็เป็นผลกระทบจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาแล้วก็มีการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางด้วยครับอ๋อค่ะเข้าใจค่ะแล้วรายได้ส่วนอื่นล่ะคะเป็นยังไงบ้างส่วนรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอันนี้ก็ลดลงเหมือนกันครับประมาณ 5.5% YOY โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจที่อิงกับตลาดทุนนะครับช่วงนี้ผันผวนสูงที่เกี่ยวกับตลาดทุนพวกค่าธรรมเนียมซื้อขายหลักทรัพย์ใช่ครับค่าธรรมเนียมนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ลดลง 4.6% ตามภาวะตลาดค่าธรรมเนียมจัดการกองทุนก็ลดลงนิดหน่อย 0.5% แล้วก็กำไรจากเงินลงทุนหรือ FVTPL ก็ลดลงด้วยครับเทียบกับปีก่อนแต่ว่าก็มีจุดเด่นอยู่นะครับคือค่าธรรมเนียมจากธุรกิจธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยกลับโตได้ดีถึง 11.7% เลยโตเยอะเหมือนกันนะคะมาจากส่วนไหนคะหลักๆมาจากการฟื้นตัวของธุรกิจนายหน้าประกันภัยครับตรงนี้ฟื้นตัวได้ดีแสดงว่าถึงแม้ภาพรวมรายได้ดอกเบี้ยกับตลาดทุนจะลดลงแต่ก็ยังมีส่วนของค่าธรรมเนียมแบงก์โดยเฉพาะประกันที่ยังไปได้ดีนะคะแล้วเห็นว่ามีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้เป็นยังไงคะถูกต้องครับมีการตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตหรือ ECL เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 1.0% ของสินเชื่อเฉลี่ยในไตรมาสนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามแผนของ TISCO เองนะครับที่เขาตั้งใจจะทยอยตั้งสำรองกลับเข้าสู่ระดับปกติภายในปีนี้จากที่เคยต่ำกว่านี้ช่วงก่อนหน้าการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นก็ต้องกระทบกำไรสินะคะครับมีผลต่อกำไรแน่นอนแต่ในอีกด้านหนึ่ง TISCO ก็ทำได้ดีเรื่องการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายดำเนินงานเนี่ยลดลงถึง 7.0% YOY เลยโอ้ลดลงเยอะเหมือนกันนะคะใช่ครับอันนี้ก็ช่วยพยุงกำไรไว้ได้ส่วนหนึ่งครับสะท้อนการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายที่ดีโอเคค่ะนั่นคือภาพเทียบกับปีก่อนแล้วถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ QOQ ล่ะคะเห็นว่ากำไรค่อนข้างทรงตัวใช่ครับถ้าเทียบ QOQ เนี่ยกำไรค่อนข้างทรงตัวเลยครับแม้ว่ารายได้รวมจริงๆจะโตขึ้นนะ 2.4% QOQ อ้าวรายได้โตแต่ทำไมกำไรทรงตัวคะก็เพราะว่าผลบวกจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยถูกหักล้างไปกับการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นไงครับจากไตรมาส1ที่ตั้งไว้ 0.7% พอมาไตรมาส2ตั้งเพิ่มเป็น 1.0% ก็เลยมาชดเชยกันไปอ๋อเข้าใจแล้วค่ะพอไปดูรายละเอียดนะครับรายได้ดอกเบี้ยสุทธิถือว่าทรงตัว QOQ ไม่ได้เปลี่ยนมากนักแต่ที่น่าสนใจคือรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยโตดีเลยครับ 8.4% QOQโตจากอะไรเป็นหลักคะ QOQ หลักๆก็มาจากธุรกิจนายหน้าประกันภัยที่ฟื้นตัวอย่างที่บอกไปตอน YOY นะครับแล้วก็มีกำไร FVTPL ที่ดีขึ้นด้วยในไตรมาสนี้แต่กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับตลาดทุนก็ยังอ่อนแอต่อเนื่องนะครับถ้าเทียบ QOQ เนี่ยค่าธรรมเนียมธุรกิจหลักทรัพย์ลดลงไป 18.3% ส่วนจัดการกองทุนก็ลดลง 8.5% ครับภาพรวม QOQ ก็คือมีทั้งส่วนที่ดีขึ้นอย่างค่าฟรีประกันแล้วก็ส่วนที่ยังกดดันอยู่คือตลาดทุนส่วนการตั้งสำรองก็เพิ่มขึ้นตามแผนเลยทำให้กำไรทรงตัวนะคะทีนี้มาถึงเรื่องที่นักลงทุนหลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะคือเรื่องเงินปันผล Tisco นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วสถานการณ์ปัจจุบันเป็นไงบ้างคะครับเรื่องปันผลนี้เป็นจุดเด่นของ Tisco เลยจากข้อมูลล่าสุดนะครับอัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือ Dividend Yield เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.89% 7.89% สูงทีเดียวนะคะสูงครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มธนาคารที่อยู่ราวๆ 6.8% แล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดโดยรวมด้วยครับ
ฟังดูน่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนที่มองหาเงินปันผลนะคะ แต่มีประเด็นอะไรที่เราควรพิจารณาเพิ่มเติมเกี่ยวกับปันผลสูงๆแบบนี้ไหมคะ มีครับ มีข้อสังเกตสำคัญเลย คือเรื่องอัตราการจ่ายเงินปันผล หรือ payout ratio ตัวเลข payout ratio ล่าสุดเนี่ยสูงมากนะครับ อยู่ที่ 91.1% 91% เกือบทั้งหมดของกำไรเลยนะคะ ใช่ครับ และที่สำคัญคือคาดการณ์ในอีก 3 ปีข้างหน้า ก็ยังคาดว่าจะสูงต่อเนื่องที่ 92.9% ด้วย ตัวเลขนี้มันบอกเราว่ากำไรที่ทำได้ส่วนใหญ่มากๆเนี่ยถูกส่งกลับไปให้ผู้ถือหุ้นในรูปของเงินปันผลเกือบหมดเลยครับ อืม ซึ่งนั่นอาจจะหมายความว่าเหลือเงินไม่มากนักสำหรับเก็บไว้ลงทุนเพื่อการเติบโตในอนาคต หรือเผื่อไว้รองรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือเปล่าคะ ถูกต้องครับ เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูเลย แม้ปันผลจะสูง แต่ก็ต้องดูว่ากำไรในระยะยาว จะยังสามารถรองรับการจ่ายปันผลระดับสูงแบบนี้ได้ต่อเนื่องแค่ไหน ควบคู่ไปกับความแข็งแกร่งทางการเงินโดยรวมด้วยสินะคะ แน่นอนครับ ซึ่งถ้าดูด้านความมั่นคงทางการเงินณสิ้นไตรมาส 1-2568 ที่ผ่านมา ทิสโก้ถือว่ายังแข็งแกร่งมากนะครับ อัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยง หรือ BIS ratio รวมเนี่ยอยู่ที่ 18.73% แล้วก็เงินกองทุนชั้นที่ 1 หรือ Tier 1 Capital อยู่ที่ 17.10% ตัวเลขนี้ถือว่าสูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่ทบทกำหนดเยอะเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ สูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำอยู่ค่อนข้างมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นความแข็งแกร่งของทิสโก้เขา ในมุมมองของนักวิเคราะห์ล่ะคะ มีการให้เป้าหมายราคาหรือประเมินแนวโน้มไว้อย่างไรบ้างจากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ ครับสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่เราดูเนี่ยไม่ได้มีการระบุเป้าหมายราคาของหุ้นทิสโก้โดยตรงนะครับ มีแค่การอ้างอิงถึงประมาณการกำไร Q2 ของ Financial Cyrus ก่อนที่งบจะออก ซึ่งเขาคาดไว้ต่ำกว่าตัวเลขจริงนิดหน่อยอย่างที่คุยกันตอนแรก แล้วก็มีการให้เป้าหมายราคาของหุ้นธนาคารตัวอื่นๆแทน เช่น KBank KTB อะไรแบบนั้นครับ อ๋อไม่มีเป้าทิสโก้ตรง ครับ แต่ก็มีมุมมองภาพรวมต่อกลุ่มธนาคารนะครับ ว่าอาจจะเห็น NPL หรือหนี้เสีย ขยับขึ้นเล็กน้อยตามภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลงบ้าง แล้วก็อาจจะมีแรงกดดันต่อส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยหรือนิมอยู่บ้างครับ ๆ ค่ะ งั้นสรุปภาพรวมของทิสโก้จากที่เราคุยกันวันนี้ ผลประกอบการ Q2 68 กำไรลดลงเมื่อเทียบ YOY นะคะ จากแรงกดดันทั้งรายได้ดอกเบี้ยและรายได้ฝั่งตลาดทุน แต่ถ้าเทียบ QOQ ถือว่าทรงตัว เพราะได้แรงหนุนจากค่าธรรมเนียมธุรกิจประกันที่ฟื้นตัว แล้วก็การควบคุมค่าใช้จ่ายที่ดีมากๆ มาช่วยไว้ แม้จะมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นตามแผนก็ตาม ใช่ครับ จุดเด่นก็ยังคงเป็นเรื่องเงินปันผลที่ให้ยิวสูง แต่ก็ต้องจับตาดูเรื่อง payout ratio ที่สูงมากเช่นกัน ส่วนฐานะการเงินยังแข็งแกร่งดีมาก เป็นภาพรวมที่ชัดเจนครับสะท้อนทั้งจุดแข็งและความท้าทายของทิสโก้ในสภาวะตลาดปัจจุบันได้ดีเลย สิ่งที่น่าคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้ก็คือ ในภาวะที่ตลาดทุนยังผันผวนแบบนี้ และก็เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้เติบโตหวือหวามากนัก ทิสโก้จะหาจุดสมดุลยังไง ระหว่างการให้ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นด้วยปันผลที่สูง กับการต้องเก็บกำไรไว้ส่วนหนึ่งเพื่อลงทุนสร้างการเติบโตในธุรกิจหลัก หรือหาธุรกิจใหม่ๆ เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวท่ามกลางความไม่แน่นอนต่างๆ ที่ยังมีอยู่ครับ อันนี้น่าติดตาม ไปพอสมควรแล้วนะคะ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆมีหุ้นตัวไหนหรือมีเรื่องอะไรที่อยากให้เรานำมาเจาะลึกแบบนี้อีกก็บอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ และอย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Insight AI Brief ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ